ลิปนี้เราจะมาพูดถึงลักษณะของสงครามในโลกที่มันเปลี่ยนไปข้างหลังเงาสงครามมีใครอยู่หรอเพราะว่าเอาจริงๆสงครามที่มันเกิดขึ้นในโลกแบบว่าตลอด1,000 ปีที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2นะเวลาเกิดสงครามอะประเทศมหาอำนาจคือเขาแบบลุยยิงใส่กันเลยยกทัพไปตีกันเลยใครจะอยู่ข้างฉันใครจะอยู่ข้างเธอเห็นกันจะๆเลยว่าใครกำลังตีใครอยู่ข้างใครอะไรแบบนี้ใช่ป่ะแต่ปัจจุบันน่ะสงครามมันไม่ได้หายไปสงครามไม่ได้หมดไปสงครามยังอยู่แต่ลักษณะของการเกิดสงครามอ่ะมันย่อยลงมันเล็กลงมันไปอยู่ในประเทศที่แบบเล็กลงอ่ะแต่คนที่ได้ประโยชน์อ่ะคือมหาอำนาจคนเดิมหรือเปล่าโดยเฉพาะวิธีของการเกิดสงครามช่วงนี้โอเคมันเล็กลงมันย่อยลงแต่ว่าอานุภาพการทำลายล้างมันกลับแบบมันก็ใหญ่นะที่สำคัญคือมันมีบางจุดที่ทรายเห็นแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะนี่คือการขัดแย้งของหลายประเทศเชื่อมต่อกันเหมือนดีไซน์มาเลยอะอย่างเช่นตรงเนี้ยเอเชียใต้ลากมาเลยนะตั้งแต่ปากีสถานเนปาลบังคลาเทศเมียนมาลากผ่านบ้านเราเลยไทยกัมพูชานะแล้วก็ไปลากผ่านประเทศอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็นู่นเลยเสียวสันหลังสุดคือไต้หวันลากเป็นเส้นแบบนี้ได้ดีไซน์มาหรือเปล่าเพราะว่าเส้นความขัดแย้งนี้นะโอบจีนเป๊ะเลยคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าคนที่เขาสร้างสงครามอ่ะเขาตีกันทำไมใครอยู่เบื้องหลังและพวกเราในฐานะมนุษย์ตัวเล็กๆมันมีทางยังไงที่เราจะรอดได้บ้างสนับสนุนข้อมูลข้างหลังเงาสงครามกันได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่องทราย Money Monster นะก็ง่ายมากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันแล้วก็ที่อยากจะให้ช่วยทำมากที่สุดคือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะแล้วใครรู้สึกว่านั่งดูทรายช่อง Money Monster นั่งคุยเฉยๆแล้วมันแบบมันต้องมีอะไรมากกว่านี้สิทรายมีอีกช่องนะ Happy Monster ค่ะเราออกไปเที่ยวเล่นไปหาอะไรทำให้มีความสุขกันฝาก Subscribe ช่องใหม่ทรายเอาไว้ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะโอเควันนี้เราไปเรื่องสงครามกันแน่นอนเพราะฉะนั้นทรายอยากจะชวนมาคิดเล่นๆกันก่อนว่าคุณคิดว่าประเทศมหาอำนาจที่แบบเคยตีกันลบใส่กันสมัยสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2เขาคิดยังไงเขาถึงยิงกันขนาดนั้นลบกันจนพังเละเทะขนาดนั้นต้องโกรธกันขนาดไหนเหรอถึงตีกันจนกระทั่งกลายเป็นสงครามโลกอะซึ่งคำตอบเอาจริงๆนะไม่ซับซ้อนมันก็แค่ว่าเป็นมหาอำนาจใช่ไหมฉันรู้ว่าฉันใหญ่และฉันจะต้องการยิ่งใหญ่คนเดียวไงเธอจะมาใหญ่เท่าฉันไม่ได้นะมันคือการแสดงอำนาจศักยภาพที่ฉันคือคนที่สูงสุดเหนือที่สุดในภูมิภาคนี้นะนั่นหมายความว่าถ้าสบโอกาสอะแล้วรู้ว่ามีเธอที่กำลังจะไล่ตามฉันขึ้นมาได้เนี่ยสบโอกาสปุ๊บฉันจะต้องกำจัดเธอทิ้งไม่งั้นเดี๋ยวเธอจะมาแย่งทรัพยากรเดียวกับฉันอันนี้คือไม่ได้เราจะแบบเรารวยฉันรวยเธอรวยแต่เราจะมารวยเหมือนกันไม่ได้ก็เลยต้องมีสงครามส่วนลักษณะภาพที่เราเคยเห็นในประวัติศาสตร์สงครามเนาะสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2ก็คือประเทศมหาอำนาจขึ้นมาเลยครับระหว่างขั้วนี้กับขั้วนี้นะใครจะเป็นพวกใครบอกมาประกาศตัวมาเลยเสร็จแล้วทีนี้ก็คือส่งกองทัพเข้าไปลุยยิ่งตุ้งตั้งแบบชัดเจนมากแบบง่ายๆแบบนั้นรู้เลยใครทำใครนี่แบบชัดไปตรงมาซึ่งวิธีการที่ประเทศ2ประเทศอยากจะลบกันก็ส่งทหารไปตีกันแบบนั้นคือเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำมาเป็น1,000 ปีจนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่1ผ่านไปจนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่2อันนั้นก็คือมหาสงครามของมนุษยชาติที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในประวัติศาสตร์ดาวโลกและสงครามโลกครั้งที่2มันแสดงให้เห็นแล้วว่าศักยภาพของมนุษย์วันนั้นนะมันทำให้เกิดการทำลายล้างที่รุนแรงเกินไปหนักเกินไปก้าวหน้าเกินไปโดยเฉพาะเทคโนโลยีนิวเคลียร์ระเบิดนิวเคลียร์ตอนนั้นไปลงที่ฮิโรชิมาคนเสียชีวิตทันทีนะเกิน100,000 คนแล้วหลังจากนั้นที่แบบได้รับผลกระทบบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตตามมาอีกก็คือหลักแสนคนเขาเห็นแล้วว่าแบบมันน่ากลัวเกินไปมากๆซึ่งตอนนี้ในโลกมีระเบิดปรมาณูมากกว่า 12,000 ลูกเรียกว่าถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้นที่ไอน์สไตน์เคยบอกเอาไว้ว่าสงครามโลกครั้งที่3จะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่สงครามโลกครั้งที่4เราจะตีกันด้วยไม้กับหินคือแบบเป็นไปได้มากๆ
หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่3แล้วไอ้ระเบิดนิวเคลียร์ทั้งหมด 12,000 ลูกมันโดนเอาออกมาใช้จริงๆนะดาวเคราะห์ดวงนี้จะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้มันมีศักยภาพอานุภาพทำลายล้างที่จะแบบล้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดหายไปได้เลยใครอยากดูเรื่องนิวเคลียร์ทรายทำเอาไว้หลายตอนแล้วเดี๋ยวให้แปะลิงก์เอาไว้ให้หน่อยเพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังคิดว่าหูยมหาอำนาจเบอร์ 1กับเบอร์ 2อเมริกากับจีนหึ่มใส่กันขนาดนี้ทำไมไม่ยิงกันให้มันจบๆไปเลยเขาไม่ทำหรอกค่ะเพราะว่าตัวอย่างมันมีให้เห็นแล้วเนาะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ว่าเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าขนาดนี้ของมนุษยชาติมันมีอานุภาพทำลายล้างที่มันแรงเกินเหตุแล้วเรื่องอะไรที่เขาจะต้องมายิงกันเองใส่ประเทศของฉันทำไมฉันต้องมาเสียสละแผ่นดินให้มันเละเทะด้วยทำไมฉันต้องมาเสียสละประชาชนของฉันด้วยมันก็เลยทำให้ประเทศมหาอำนาจเขาดูเหมือนจะเลิกยิงกันเลิกตีกันหรอก็ไม่นะเขายังตีกันเขายังทำลายล้างกันเป็นแบบทางอ้อมๆค่ะและหนึ่งในเครื่องมือที่เขาใช้ก็คือตีกันบนประเทศเล็กๆคือให้การสนับสนุนให้เงินให้อาวุธให้การแบบสนับสนุนทหารสงครามอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า proxy war สงครามตัวแทนค่ะซึ่งที่ทรายพูดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวทรายจะอธิบายเรื่อง conflict ความรุนแรงการปะทะกันในโลกใบนี้แยกเป็นประเภทให้ฟังและอันนี้เอาข้อมูลมาจาก UCDP Department of Peace and Conflict Research เริ่มจากกราฟนี้เลยค่ะกราฟนี้แสดงให้เห็นว่า conflict หรือว่าความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกตอนนี้นะคะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2จบไปคือตั้งแต่ปี 1946 เป็นต้นมาจนถึง 2023 ตามข้อมูลในกราฟนะคะเราจะเห็นว่าinterstate war การรบกันระหว่างประเทศมันดูน้อยเนาะก็จริงinterstate war คือน้อยจะเห็นว่าไอ้แท่งสีดำที่หมายถึง interstate war การรบระหว่างประเทศเตี้ยมากเตี้ยเบาบางมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2มาจนถึงตอนนี้เลยโอ้โหโลกสงบสุขเนอะแต่นี่แหละคือเทรนด์ที่เปลี่ยนไปคือ interstate war คือเทรนด์ที่เขาเลิกทำกันแล้วไงคะจะเห็นว่าประเทศมหาอำนาจเขาไม่ตีกันแล้วนะคะตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2มาเนี่ยมันก็เลยทำให้ดูเหมือนถ้าเราจะแบ่งประเภทการตีกันคือสงครามเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างแค่ interstate war นะจะเหมือนโลกใบนี้สงบสุข peaceful สุดๆแต่จริงๆไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นเทรนด์เกิดขึ้นมาหลังสงครามโลกครั้งที่2คือนี่เลยค่ะแท่งสีแดงข้างบนแท่งสีดำเรียกว่า intrastate war ค่ะเป็นวงเล็บ internationalized นะคะคือได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศซึ่งเราจะเห็นค่ะว่า intrastate war เนี่ยตั้งแต่แถวปี 2008 เป็นต้นมานะโอ้โหเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ intrastate war วงเล็บ internationalized เนี่ยมันก็คือตัวสงครามที่มีชื่ออย่างเป็นทางการอีกชื่อหนึ่งว่า proxy war สงครามตัวแทนนั่นเองค่ะซึ่งวิธีหรือว่าหลักการของการทำ proxy war เนี่ยก็คือไปสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในประเทศเล็กๆให้มันอยู่ใกล้ๆเป้าหมายด้วยก็จะดีสร้างได้หมดเลยนะความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามกลางเมืองใช่ไหมก็ทำให้คนมีความขัดแย้งทางการเมืองไงเข้าไปสนับสนุนการเมืองตรงนี้เข้าไปสนับสนุนคนประท้วงตรงนี้โดยที่แบบไม่ต้องบอกก็ได้ว่าใครเป็นคนสนับสนุนทำแบบลับๆอย่างนี้ก็ได้ทำให้เกิดความยากจนทำให้คนอดอยากมากๆยิ่งคนยากจนมากอดอยากนานมากมีสภาพชีวิตที่แย่ได้นานมากเท่าไหร่เนี่ยนะผลลัพธ์มันจะยิ่งดีเพราะว่าเมื่อคนกลุ่มนั้นแบบอดรนทนไม่ไหวหรือว่ามีฟางเส้นสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นจราจนค่ะและใครจะไปรู้การจราจนพวกนั้นจริงๆแล้วโดนกำหนดมาให้เกิดขึ้นณเวลานั้นฟางเส้นสุดท้ายที่เกิดขึ้นเรื่องบังเอิญจริงหรือเปล่ามันเป็นเรื่องของ proxy war หรือเปล่าแล้วเวลาที่มันเกิดความขัดแย้งขึ้นเนี่ยนะคะสิ่งที่ตามมาคือมันจะเปิดช่องโหว่ค่ะช่องโหว่ที่ว่าเนี่ยคือความแตกแยกของคนในประเทศไม่ว่าจะเป็นคนละพรรคการเมืองคนละชนชั้นคนละกลุ่มแล้วประเทศมหาอำนาจนะคะเขาก็จะเลือกสนับสนุนเลยค่ะว่าเนี่ยจะสนับสนุนข้างไหนหรือบางทีอาจจะสนับสนุน2ข้างเลยก็ได้นะสนับสนุนยังไงไม่รู้แต่ให้ตีกันเองแล้ววิธีการสนับสนุนเนี่ยก็สามารถทำได้ทุกแบบที่นึกออกเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นส่งเงินส่งคนเข้าไปสอนให้ความรู้ให้เทคนิคให้อาวุธปืนหรือว่าให้การฝึกอบรมได้หมดซึ่งประเทศที่เกิดสงครามขึ้นเนี่ยนะคะเขาจะเรียกว่า proxy ส่วนประเทศที่เป็นคนแทรกแซงเนี่ยเขาเรียกว่า
patrons คือผู้ที่แทรกแซงจากภายนอกจะเป็นประเทศไหนก็ได้มหาอำนาจไหนก็ได้ซึ่งปัจจุบันไม่ได้มีแค่2ขั้ว3ขั้วด้วยนะหลายขั้วงงไปอีกแล้วสิ่งที่ patrons หรือว่าผู้ที่แทรกแซงจากนอกประเทศจะทำก็คือใช้ข้ออ้างข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในประเทศจะเล็กหรือจะใหญ่ไม่รู้แต่บิ้วให้มันใหญ่ได้เพื่อให้มันกลายมาเป็นตัวแทนของข้อพิพาทที่มันใหญ่ขึ้นแล้วหลายๆครั้งเราก็จะเห็นว่ามีองค์กรอะไรนานาชาติเข้ามามีบทบาทในข้อพิพาทที่มันเกิดขึ้นในประเทศด้วยซึ่งข้อดีมากๆเลยนะคะสำหรับ patrons หรือว่าประเทศมหาอำนาจที่เข้ามาแทรกแซงแล้วใช้วิธีนี้วิธี proxy war เนี่ยก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตามจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะ patrons สามารถพูดได้เลยว่าไม่เกี่ยวไม่ได้ทำไม่ต้องเสียสละประชากรของตัวเองด้วยไม่มีแล้วนะส่งประชากรของตัวเองออกไปลบอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียสละดินแดนไม่ต้องเสียสละพื้นดินของตัวเองให้มันเละเทะจากการสู้รบด้วยแถมสามารถควบคุมความรุนแรงในประเทศอื่นได้และสุดท้ายคือก็บอกได้นี่ว่าไม่เกี่ยวไม่ได้เป็นคนที่จะต้องร่วมจ่ายราคาความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสงครามเลยสุดปังเลยวิธีเนี้ยตัวอย่าง proxy war ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์โลกนะคะทรายยกตัวอย่างคือเมื่อปี 1947 ถึง 1991 ก็คือยุคสงครามเย็นระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตที่เรียกว่าสงครามเย็นก็เพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ยิงกันจริงๆไงแต่เป็นการสู้รบกันแบบนี้แหละแบบวิธี proxy war เนี่ยคือทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพโซเวียตนะเขาเลือกเลยว่าเขาจะสนับสนุนสปอนเซอร์ประเทศไหนให้แบบมีการตีกันยังไงบ้างอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็เก็บแต้มเป็นแผนที่แบบนี้เลยเหมือนใช้ประเทศอื่นมาเป็นกระดานน่ะในการตีกันน่ะส่วนคนที่ชนะหรือแพ้จริงๆอ่ะคือคนเล่นคือสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตที่เห็นชัดๆเลยนะก็อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเป็นผู้สนับสนุนเกาหลีใต้ส่วนสหภาพโซเวียตสนับสนุนเกาหลีเหนือกลายเป็นสงครามคาบสมุทรเกาหลีเมื่อปี 1950 ถึง 1953แล้วผลกระทบตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะโอเคสงครามคาบสมุทรเกาหลีมันจบไปตั้งนานแล้วแหละมีการลงนามข้อตกลงสงบศึกที่เรียกว่า Armistice Agreement ไปตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคม 1953 คือจบสงครามคาบสมุทรเกาหลีทำให้สเตตัสระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะมาจนถึงวันนี้อ่ะมันยังเป็นแค่ ceasefire คือหยุดยิงยังไม่เคยมีการเซ็นสัญญาสงบศึกถาวรกันเลยตัวอย่างต่อมาของ proxy war นะคะก็คือที่คองโกค่ะทั้งที่คองโกนะเป็นประเทศที่แบบร่ำรวยทรัพยากรมากๆแต่จนสุดๆคือเป็นตัวอย่างของรัฐที่ล้มเหลวในแอฟริกาเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่คองโกได้รับเอกราชมาเมื่อปี 1960 สหภาพโซเวียตเขาก็เข้ามาสนับสนุนทางด้านการเมืองคือเข้ามาสนับสนุนแพทริส ลัมมุนบาเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของคองโกแล้วตอนนั้นสหรัฐอเมริกาก็เหมือนแบบจะเข้ามาสู้ก็เลยเข้ามาสนับสนุนเสนาธิการกองทัพค่ะชื่อว่าโจเซฟโมบูตูจนกระทั่งโจเซฟเนี่ยได้ขึ้นมาครองประเทศแบบนานมากๆเลยนะคะตั้งแต่ปี 1965 ไปจนถึงปี 1997 ซึ่งการปกครองของโจเซฟช่วงนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นการปกครองที่ทั้งเผด็จการทั้งมีการคอร์รัปชันสูงแล้วทรัพยากรที่ว่าเยอะแยะมากมายมหาศาลในคองโกก็คือไม่เคยเอามาพัฒนาประเทศนะไม่เคยเอามาทำให้แบบประชาชนได้กินได้ใช้แต่ว่าก็คือส่งไปให้กับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ชาติตะวันตกจนกระทั่งมันเกิดเป็นความรุนแรงขึ้นเมื่อปี 1997 ค่ะคือคองโกเข้าสู่สงครามคองโกครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2นะเรียกว่า African World War ค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีประเทศที่อยู่ในแอฟริกันด้วยกันอีก9ประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องมีคนเสียชีวิตเป็นล้านซึ่งผลกระทบจากที่มีแพทรอนหรือว่าประเทศมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงทางการเมืองในคองโกนะคะมันทิ้งบาดแผลแล้วก็ความเสียหายเอาไว้ลากลึกมากๆเลยมาจนถึงปัจจุบันนี้ทำให้ประเทศคองโกเนี่ยกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลวแห่งแอฟริกาเพราะปัญหาการเมืองภายในบวกกับการโดนแทรกแซงจากมหาอำนาจค่ะส่วนที่โปรยหัวเอาไว้นะคะเรื่องความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในประเทศแบบเล็กๆที่มันอยู่ในเอเชียใต้แล้วล้อมประเทศจีนไปเลยที่เล่าไว้ตอนต้นเนี่ยค่ะมันมีทั้ง proxy war และ civil war ด้วยกลับไปที่กราฟนี้เลยนะคะ civil war เนี่ยมันคือสงครามภายในประเทศเนาะที่ส่วนใหญ่ก็คือจะเกิดจากความกดดันแรงกดดันภายในประเทศเอง
เป็นสีฟ้าคือ Civil War ค่ะคือเป็นความขัดแย้งประเภทที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดในโลกในช่วงตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2มานะคะยกตัวอย่างเช่นที่ประเทศเนปาลที่เพิ่งเกิดมาล่าสุดค่ะเพราะว่าคนเนปาลเนี่ยเขาเก็บกดกันมาตั้งแต่ปี 2008 แล้วที่มีการล้มล้างกษัตริย์เนปาลไปเสร็จแล้วทีนี้ก็ทำให้เกิดการเมืองใหม่แต่การเมืองใหม่ที่ว่าไม่เคยดีมาก่อนเลยค่ะมีการเปลี่ยนรัฐบาลแบบเยอะมากๆแล้วประชาชนคือไม่เคยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเลยทำให้คนรุ่นใหม่ของประเทศเนปาลเนี่ยนะคะเขาจะต้องแบบอพยพหนีตายกันออกไปอยู่นอกประเทศและสามารถที่จะอยู่รอดได้โดยการส่งเงินที่ทำงานจากนอกประเทศกลับเข้ามาที่ประเทศทำให้ประเทศเนปาลนะ 30% ของ GDP คือเงินที่ถูกส่งมาจากต่างประเทศค่ะแล้วด้วยความที่คนก็จนอยู่อย่างนั้นมีชีวิตที่ไม่ดีอยู่อย่างนั้นงานก็ไม่มีทำในประเทศต้องระหกระเหินออกไปข้างนอกแล้วส่งเงินเข้ามาแต่มันมีภาพของลูกนักการเมืองที่อวดชีวิตหรูหรากันในโซเชียลมีเดียไงคะมันก็เลยเกิดเป็นความโกรธแค้นค่ะแล้วมันก็เกิดกระแสขึ้น Nepo Kids หลังจากเกิดกระแสนี้ขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลก็ได้ตัดสินใจสิ่งที่ผิดพลาดอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือแบนโซเชียลมีเดียค่ะซึ่งนี่คือเข้าหลักเกณฑ์ทฤษฎีเลยนะคือความกดดันจากความอดอยากแล้นแค้นมาเนิ่นนานจนกระทั่งมาเจอฟางเส้นสุดท้ายก็คือที่รัฐบาลแบนโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็เลยทำให้เด็ก Gen Z ในเนปาลเนี่ยนะคะลุกขึ้นมาก่อการจลาจลเผาบ้านนักการเมืองเลยจนกระทั่งแบบมีภรรยาของนักการเมืองคนหนึ่งเสียชีวิตแล้วตอนนี้ผู้นำเนปาลทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งประธานาธิบดีลาออกหมดแล้วก็มีเป็นทหารขึ้นมาปกครองแทนซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องติดตามกันต่อไปว่าแบบมันจะเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเกิดตามหลักการของ proxy war แล้วเนี่ยนะคะการที่ประเทศเกิดความขัดแย้งขึ้นเนี่ยมันจะยังเป็น civil war ตราบเท่าที่ยังไม่มีpatrons จากต่างชาติเนี่ยเข้ามาแทรกแซงแต่อันเนี้ยเราต้องติดตามต่อแต่เรื่องนี้ยังไงเป็นบทเรียนมากๆเลยนะคะว่าคนที่ปกครองประเทศปกครองแบบโกงไปเรื่อยๆคอร์รัปชันไปเรื่อยๆไม่สนใจชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนไปเรื่อยๆไม่ได้นะเพราะว่าประชาชนก็คนมีลิมิตของความอดทนที่จะอยู่อย่างสงบสุขเหมือนกันกลับมาต่อที่ proxy war นะคะเส้นใต้จีนนั้นเนาะเราจะเห็นว่าโอเคถ้าเนปาลเนี่ยตอนนี้มันยังเป็น civil war อยู่แต่ว่าที่เป็น proxy war มาแล้วแน่ๆก็อย่างเช่นปากีสถานเมียนมามีการแทรกแซงจากต่างชาติสำหรับความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาที่เพิ่งผ่านมาล่าสุดเนี่ยไม่ใช่มันเป็นการความขัดแย้งเรื่องชายแดนแต่ก่อนหน้านี้ตอนสมัยสงครามเย็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาก็เคยเป็น proxy war มาก่อนแต่ความขัดแย้งตอนเนี้ยที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกัมพูชาถ้าปล่อยให้มันมีช่องโหว่นะก็คือช่องโหว่เนี้ยมีโอกาสที่ patrons คือผู้แทรกแซงจากต่างประเทศจะเข้ามาแทรกแซงได้อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปต่อมาฟิลิปปินส์ก็เป็น proxy war ค่ะอันนี้คือระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเลยที่ทะเลจีนใต้ถ้าใครอยากรู้ดีเทลเรื่องนี้ไซเคยมีเล่าเอาไว้แล้วในคลิปทะเลจีนใต้ดูคลิปนี้จบแล้วไปดูกันได้ค่ะส่วนเส้นนี้ที่เป็น proxy war ที่ไซว่าโอ้โหชัดและมีโอกาสจะทำให้แบบตุ้มตามได้มากที่สุดเลยนะก็คือไต้หวันค่ะเพราะว่าที่ไต้หวันเนี่ยแน่นอนสหรัฐอเมริกาสนับสนุนไต้หวันเพื่อประโยชน์ของสหรัฐอเมริกากับบริษัทผลิตชิปที่ชื่อว่า TSMC ค่ะคือสหรัฐอเมริกาก็ทั้งขายอาวุธให้ไต้หวันนะมีการตั้งฐานทัพแล้วก็สนับสนุนทางการทหารอะไรใดๆแต่ตอนหลังแอบเก็บเงินส่วนที่ประเทศจีนเนี่ยซึ่งจีนมองว่าไต้หวันเป็นมณฑลหนึ่งของจีนถ้าแปลเป็นภาษาของประเทศไทยคือจีนมองว่าไต้หวันคือจังหวัดหนึ่งของจีนนั่นแหละจีนก็ไม่ได้พอใจนะคะที่สหรัฐอเมริกาจะเข้ามาแทรกแซงจะเข้ามาสนับสนุนขนาดนั้นค่ะส่วนจีนถามว่าทำอะไรหรือยังก็เหมือนจะทำเพราะจีนที่บอกไม่ทำก็คือไปซ้อมรบอยู่รอบๆเกาะไต้หวันแบบส่งกระสุนกันไปกันมาบอกซ้อมรบแล้วจีนยังประกาศแล้วนะคะว่าปี 2027 เนี่ยคือจะบุกไต้หวันเลยประกาศแบบทางการซึ่งไอ้กลยุทธ์ความ proxy war เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือโลกตะวันตกเนี่ยคือเขาชัดเจนมากนะว่านโยบายการต่างประเทศของอเมริกาเนี่ยก็คือแทรกแซงการภายในประเทศของประเทศอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นการส่งอาวุธสนับสนุนทหารสงครามได้หมดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นประเทศจีนจะไม่เหมือนกันค่ะนโยบายต่างประเทศจีนที่แบบว่าเผยแพร่อย่างเป็นสาธารณะนะคะก็คือจีนไม่แทรกแซงนโยบายภายในของประเทศอื่นจีนเน้นการค้าขายของเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่จีนทำเนี่ยโอเคคงไม่ส่งทหารไปแทรกแซงแต่ไม่ใช่จีนไม่ทำเพราะว่าวิธีการที่จีนทำเนี่ยก็คือ
จีนเน้นการค้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นจีนสามารถควบคุมคนอื่นได้ด้วยการค้าค่ะยกตัวอย่างตอนที่จีนทำ BRI Belt and Road Initiative ใช่ปะคือสร้างโครงสร้างพื้นฐานในประเทศอื่นประเทศเล็กๆและสิ่งที่จีนใช้ควบคุมประเทศเหล่านั้นไม่ใช่ทหารแต่เป็นการมอบหนี้จำนวนมหาศาลให้แทนค่ะก็คือหนี้จีนไปนะคะจนกว่าจะหมดแรงซึ่งทั้งหมดที่ทรายว่ามานี้นะคะก็อาจจะไม่ได้แปลว่าสงครามโลกครั้งที่3มันกำลังจะเกิดขึ้นหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่มันแปลว่าโครงสร้างพื้นฐานของโลกมันกำลังเปลี่ยนไปและผลประโยชน์ที่มีอยู่ในโลกเนี่ยค่ะมันกำลังถูกชักจูงให้กลายเป็นของคนใดคนหนึ่งด้วยความตั้งใจส่วนวิธีการที่จะดึงผลประโยชน์เข้าตัวเองนะคะก็คือการทำให้กลุ่มประชาชนในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยอดอยากยากจนแล้งแค้นเอาไว้ให้นานที่สุดทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองขึ้นทำให้คนในประเทศเนี่ยมันตีกันเองแล้วเปิดเป็นช่องโหว่ให้แพทรอนหรือว่ามหาอำนาจจากนอกประเทศเนี่ยเข้ามาแทรกแซงได้พอแทรกแซงได้ปุ๊บเขาดึงผลประโยชน์ออกไปเลยค่ะซึ่งวิธีการเนี่ยคือวิธีการที่สามารถดึงทรัพยากรเข้าประเทศตัวเองได้แบบไม่ต้องรบไม่ต้องยิงไม่ต้องสู้ไม่ต้องเสียสละอะไรของตัวเองเลยเพราะว่าความพังทั้งหมดนั้นอยู่ในประเทศตัวแทนหมดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นมาถึงทางรอดที่คนตัวเล็กๆอย่างเราพอจะทำได้ซึ่งไม่ง่ายและก็ค่อนข้างยากเลยทีเดียวนั่นก็คือสามัคคีค่ะ